สวัสดีค่ะนัดอยู่ดีๆดูแลอารมณ์จัดการตัวเองในชีวิตประจำวันค่ะคุณเป็นคนที่วิตกกังวลง่ายอารมณ์เสียง่ายหรือว่าขี้เกียจหรือเปล่าคะนิสัยแบบนี้เนี่ยฟังดูยังไงก็เป็นข้อเสียนะคะและกับตัวเองที่มีนิสัยแบบเนี้ยเวลาที่ได้ยินคนบอกว่ารักตัวเองสิยอมรับตัวเองสิคุณก็แบบถ้าฉันมีนิสัยแบบเนี้ยจะให้รักตัวเองยอมรับตัวเองลงได้ยังไงกันนะ แล้วเพราะว่ามันเป็นนิสัยเสียถึงได้มองเห็นชัดจังเลยมองเห็นง่ายอยู่ตามตาจังเลยแต่จริงๆแล้วอะทุกๆครั้งที่คุณเครียดจนนอนไม่หลับโกรธจนปวดหัวไปหมดหรือว่าขี้เกียจจนเมื่อยไปทั้งตัวเนี่ยลึกๆแล้วคุณก็รู้สึกเศร้าทำไมฉันถึงเกิดมาเป็นคนแบบนี้ทำไมฉันถึงมีนิสัยแบบนี้แต่ว่ามันก็คงเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้แล้วแหละก็ฉันเป็นคนแบบนี้นี่นะแล้วคุณก็ท้อแท้ใจแล้วคุณก็คิดไปว่าก็ในเมื่อเป็นคนแบบนี้จะรักตัวเองลงได้ยังไงกันล่ะช้าก่อนค่ะทุกท่านเหรียญมี2ด้านเสมอนะคะการที่เรามองเห็นแต่ข้อเสียเนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณมองไม่เห็นว่าอีกด้านหนึ่งของเหรียญน่ะมีธรรมชาติที่แท้จริงมีศักยภาพที่แท้จริงของตัวคุณเองแบบไหนซ่อนอยู่วันนี้นะจะมาพลิกอีกด้านหนึ่งของเหรียญให้ทุกท่านได้ดูกันวันนี้อยู่ดีๆคุยกันเรื่องนี้ค่ะ เนื่องจากเนื้อหาของเราในวันนี้เนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับอายุรเวทนะคะดังนั้นนัดต้องขออนุญาตแนะนำอายุรเวทสั้นๆนิดหนึ่งอายุรเวทเป็นระบบทางการแพทย์และการดูแลตัวเองที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนะคะอายุ 5,000 ปีมีต้นกำเนิดจากอินเดียค่ะทางอายุรเวทเนี่ยก็จะมีความเชื่อว่าเราแต่ละคนจะมี mind body type ที่แตกต่างกัน mind body type ก็คือประเภทของกายและจิตนะคะก็จะมีแบ่งออกเป็น3กลุ่มนั่นก็คือวาตาพิตตาแล้วก็คาฟาค่ะ ในตัวเราทุกคนมีทั้งวาตาพิตาแล้วก็คาฟาอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะอยู่ที่ว่าเราจะมีสัดส่วนของตัวไหนมากน้อยกว่ากันเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าใครมีวาตาเยอะแบบเยอะโดดออกขึ้นมาเลยเนี่ยเราก็จะเรียกว่าคนคนนี้เป็นวาตาแต่ว่าถ้าเกิดคนคนนี้มีวาตาสูงแล้วก็มีพิตาสูงด้วยเหมือนกันเนี่ยเราก็จะเรียกคนคนนี้ว่าเป็นวาตาพิตาแบบนี้เป็นต้นนะคะมาลองทำความรู้จัก My Body Type แต่ละตัวให้ชัดขึ้นกันค่ะ My Body Type แรกวาตาค่ะคนที่มีคุณสมบัติของวาตาเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีพลังจินตนาการสูงมีความกระตือรือร้นแล้วก็ปรับตัวเก่งนะคะเป็นคนที่มีความยืดหยุ่นคล่องแคล่วคิดอะไรไวทำอะไรเร็วเรียนรู้เร็วคุยเก่งนะคะมีทักษะทางการสื่อสารเป็นเลิศคนกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเหมาะที่จะทำงานในกลุ่มที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์พวกศิลปินที่ติสมากๆหรือว่านักประดิษฐ์คนที่สร้างนวัตกรรมใหม่ๆหรือว่าคนที่สร้างวิธีแก้ไขปัญหาแบบใหม่ๆที่แบบไม่มีใครเคยทำมาก่อนคนแบบนี้ก็จะเป็นวาตานะคะหรือว่าเวลาที่แบบเราอยู่รวมกลุ่มกันแล้วมีเพื่อนร่วมงานสักคนหนึ่งเสนอไอเดียที่แบบแหวกแนวมากๆออกมาแล้วทุกคนก็ได้แต่อึ้งแล้วก็ทึ่งว่าแบบมันก็คิดแบบนี้ได้เนาะทำแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนี่หว่าคนที่เสนอไอเดียที่ไม่เคยมีใครได้ยินมาก่อนแบบนี้ก็คือวาตาด้วยเหมือนกันนะคะวาตาก็จะเป็นคนที่หัวไวแล้วก็เชื่อมโยงต่อจุดข้อมูลในหัวเนี่ยได้ไวมากค่ะแต่ถ้าเกิดเรามีวาตาในตัวมากเกินไปล่ะคุณลองคิดภาพดูสิคะคนที่คิดไวพูดไวทำไวแถมยังมีพลังจินตนาการสูงต่างหากคนแบบเนี้ยเขาก็จะกลายเป็นคนที่คิดมากหยุดคิดไม่ได้เชื่อมโยงต่อจุดคิดลบโดยเฉพาะเรื่องลบๆนี่คิดเก่งมากเชื่อมโยงต่อจุดมโนเป็นสารพัดสิ่งที่มันแย่แบบยกกำลังสองยกกำลังสามแล้วก็จะกลายเป็นวิตกกังวลวาวุ่นใจหยุดคิดไม่ได้แล้วก็จะรู้สึกไม่ปลอดภัยจากสิ่งที่เขาคิดสร้างทั้งหมดเนี่ยขึ้นมาเองจนกลายเป็นความรู้สึกกลัวนะคะแต่ถามว่าสิ่งที่คุณกลัวเนี่ยสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ปลอดภัยมันเกิดขึ้นหรือยังคำตอบก็คือยังทั้งหมดเนี่ยคือสิ่งที่เขาคิดสร้างขึ้นมาเองทั้งหมดล้วนๆเลยนะคะมันก็จะนำไปสู่ความเครียดนอนไม่หลับไม่อยากอาหารแล้วก็อารมณ์แปรปรวนอารมณ์แปรปรวนเป็นยังไงอารมณ์แปรปรวนก็คือเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายค่ะเห็นยิ้มอยู่เนี่ยเดี๋ยวก็จะลุกขึ้นมาโวยวายหรือแบบเห็นร่าเริงอยู่ดีๆอีกสักพักหนึ่งก็เศร้าละคือเป็นคนที่เห็นแล้วก็จะแบบตกลงเจ๊เจ้ายังไงกันแน่นะคะคุณคงจะเห็นแล้วว่าการมีวาตาแต่พอดีการรักษาสมดุลของเราให้มีพอดีเป็นเรื่องสำคัญขนาดไหนค่ะ My Body Type กลุ่ม2พิตาค่ะ
คนที่เป็นพิตตาเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นแน่วแน่ชัดเจนมีภาวะผู้นำในตัวเองสูงนะคะมีความทะเยอทะยานเป็นคนที่คิดว่าปัญหามันก็มีไว้ให้แก้สิเป็นพวกที่มีแรงขับเคลื่อนในตัวเองสูงมากนะคะเป็นคนที่แบบมีไฟมีพลังเยอะใครอยู่ด้วยก็จะแบบทำไมแรงเยอะขนาดนี้แบบวันๆนึงสามารถแบบทำงานเสร็จได้เป็นแบบ20-30 อย่างคนแบบนี้ก็จะเป็นพิตตานะคะแล้วคุณคิดว่าเวลาที่เรามีพิตตาในตัวมากเกินไปจะเป็นยังไงคะเวลาที่เรามีไฟในตัวมากเกินไปเนี่ยมันก็จะแสดงออกมาในสภาพของอารมณ์โกรธค่ะหรือว่าโมโหเป็นการโหมทำงานอย่างบ้าคลั่งร่างจะพังก็ช่างมันใครจะว่ายังไงก็ช่างมันไม่แคร์ไม่สนใจนะคะหลายๆครั้งก็จะพูดจาร้ายกาจออกไปแบบไม่ถนอมน้ำใจคนฟังกลายเป็นคนช่างติช่างวิจารณ์จู้จี้จุกจิกไม่สนความรู้สึกไม่ว่าจะเป็นคนในที่ทำงานคนทั้งบ้านคนรักหรือว่าเพื่อนนะคะไม่สนใครทั้งนั้นคนแบบที่มีพิษตามากเกินไปเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องระบบทางเดินอาหารอักเสบนะคะไม่ว่าจะกระเพาะไม่ว่าจะลำไส้อาการแสบร้อนในอกนะคะมีความดันเลือดสูงแล้วก็ปวดหัวค่ะนี่คืออาการของคนที่มีพิษตามากเกินไปค่ะต่อกันที่ My Body Type กลุ่มที่3คาฟาค่ะคนที่เป็นคาฟาจะมีความเสถียรมากนะคะมีความรักสงบรักสันติใจดีมีเมตตาค่ะธรรมชาติของคาฟาก็จะเป็นคนที่เป็นห่วงเป็นใยความรู้สึกของคนอื่นติดดินอาจจะคุยเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ว่าคุยลึกๆเนี่ยเป็นเรื่องถนัดของคาฟามากเลยค่ะเวลาที่เรามีคาฟามากเกินไปคิดว่าจะเป็นยังไงคะเราก็จะแสดงออกในรูปแบบของการหยุดนิ่งชะงักงันสมองตื้อสมองตันคิดอะไรไม่ออกทั้งที่ถึงเวลาที่ควรจะต้องเปลี่ยนแปลงได้แล้วแต่ก็ไม่ยอมทำอะไรไม่ทำอะไรซะอย่างนั้นไม่ยอมรับความจริงหลบหนีเพิกเฉยมันก็แสดงออกมาในรูปแบบของความขี้เกียจไม่อยากทำอะไรหมดพลังที่จะทำอะไรไปดื้อๆซะอย่างนั้นนะคะเวลาที่เรามีคาฟาในตัวมากเกินไปเนี่ยจุดสังเกตที่ง่ายมากๆเลยก็คือหนักตัวเราจะเพิ่มค่ะแล้วก็บ้านเราจะรกจะเกิดนิสัยสะสมของวางของระเกะระกะเต็มบ้านไปหมดอันนี้ก็คือลักษณะของคนที่มีคาฟามากเกินไปค่ะทีนี้พอเราพาคนทั้ง3 My Body Type มากองรวมกันเนี่ยคุณก็คงจะเห็นแล้วว่าโอ้วาตาเนี่ยนะเป็นคนมีเสน่ห์หัวไวคุยเก่งพิตาก็แบบโอ้มีความเป็นผู้นำจัดการงานต่างๆได้ดีคาฟ้าก็เป็นคนใจดีมีเมตตาเข้าอกเข้าใจคอยประสานความสัมพันธ์ของผู้คนนะคะเวลาที่เรารักษาสมดุลของตัวเองเอาไว้ได้ไม่ว่าจะเป็น My Body Type ไหนคุณก็คงเห็นแล้วว่าเป็นคนที่ยอดเยี่ยมทั้งนั้นดังนั้นเราก็เลยจะต้องรักษาสมดุลของเราเอาไว้ให้ดีขอแค่นี้ก่อนขอเข้าใจแค่จุดนี้ก่อนซึ่งมันเป็นเรื่องพื้นฐานมากๆเลยค่ะก็คือให้คุณปรับโฟกัสจากการที่เรามองเห็นแต่นิสัยไม่ดีข้อเสียของตัวเองมาเป็นการมองเห็นว่าจริงๆแล้วอะธรรมชาติข้างในตัวเราอะมีสิ่งที่ดีงามอยู่แล้วนะคะแค่เราจะต้องดูแลสมดุลของเราเอาไว้ให้ดีและสิ่งที่จะช่วยให้คุณรักษาสมดุลเอาไว้ให้ได้ก็คือการใช้ชีวิตอย่างมีสติค่ะเพราะว่าสิ่งที่เราทำพูดคิดแล้วก็ประสบการณ์ที่เราได้รับในชีวิตประจำวันนะสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นการเติมวาตาพิตาและคาฟาเข้ามาสู่ระบบกายและจิตของเราดังนั้นเราจะต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติให้มากขึ้นค่ะไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่มันก็ไม่เร็วหรือว่าช้าเกินไปที่จะเรียนรู้ที่จะยอมรับตัวเองนะคะเพราะว่าการยอมรับตัวเองแล้วก็ให้อภัยตัวเองเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทั้งมวลค่ะสิ่งหนึ่งที่น่าจะต้องบอกไว้ก็คือว่าการยอมรับตัวเองไม่ใช่สิ่งที่ทำครั้งเดียวจบหรอกนะคะเพราะว่าการยอมรับตัวเองมันเกี่ยวข้องกับเซลล์เอสตีมซึ่งเซลล์เอสตีมมันเป็นสิ่งที่มีขึ้นมีลงได้ตลอดไปใช่ไหมคะดังนั้นมันก็จะเป็นวงจรเป็นวัฏจักรแบบนี้นะคะยอมรับให้อภัยเรียนรู้ยอมรับให้อภัยเรียนรู้วนอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันก็คือการรู้จักตัวเองให้มากขึ้นแล้วก็รักตัวเองให้มากขึ้นนั่นเองค่ะดังนั้นวันนี้ขอแค่นี้ก่อนเลยก็คือเข้าใจพื้นฐานว่าเรามีสิ่งที่ธรรมชาติให้มาซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีงามอยู่แล้วข้างในตัวเราขอแค่เราสามารถรักษาสมดุลของตัวเราได้เราก็จะสามารถถ่ายทอดสิ่งที่ดีงามที่มีอยู่แล้วในตัวของเราออกมาสู่โลกใบนี้ได้ค่ะฟังมาขนาดนี้แล้วเนี่ยคุณคงจะสงสัยมากว่าแล้วฉันจะรู้ได้ไงว่าฉันเป็นวาตาพิตาหรือคาฟาใช่ไหมคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาทำแบบทดสอบ My Body Type กันค่ะแต่
ถ้านัดให้คุณเดาตอนนี้คุณคิดว่าคุณเป็นวาตาพิตตาหรือคาฟาหรือว่าเป็นแบบผสมคะอะไรที่ทำให้คุณคิดอย่างนั้นเขียนมาเล่าให้ฟังตรงช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะนัดจะรออ่านอยู่ค่ะขอบคุณที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกันขอบคุณที่ติดตามรับชมอยู่ดีๆ Live Well อย่าลืมว่าคนสร้างสรรค์ใช้ชีวิตสร้างสรรค์สวัสดีค่ะ